บียนเรียบร้อยครับมุมด้านหลังที่เรือนนี่ทำกระบะพิเศษนะครับ3 ชั้นเลยก็อยู่กับผมนะฮะช่องฟิกซับสร้างสรรค์นะครับก็มาชมครับท้ายรถนะฮะสวยๆกับอยู่ที่อู่รัตดารัตประดับยนต์ก็มีฮารูโบคอปนะอันนี้ก็สวยๆครับดำผมมาดูภายในของเมกานะก็สวยมากนะครับเมกานะภายในของเมกานะครับผมนี่ในจอครับก็น้ำมันความร้อนนะฮะตัวนี้น่าจะเป็นลมครับเป็นคูณ100 กิโลบาร์ตัวนี้คืออะไรไม่ทราบครับนี่ตัวนี้ไม่รู้นะครับต้องขออภัยครับถ้ารู้ก็คอมเมนต์ได้ครับโอ้ครับแต่ตรงนี้เยอะมากครับเป็นสัญลักษณ์นะครับน้ำมันเยอะจริงๆนะฮะนี่ฮะมันเป็นสัญลักษณ์ของอะไรไม่รู้นะครับสัญลักษณ์เตือนครับไฟสูงไฟต่ำน้ำมันเครื่องแห้งแบตน้ำมันเตือนครับมีแอร์แบ็กด้วยครับแอร์แบ็กก็น่าจะถอดออกแล้วครับตัดออกนะฮะนี่ฮะเยอะเลยครับผมไม่รู้เหมือนกันครับดูครับเป็นสัญลักษณ์นะครับตัวนี้บนรถนะฮะของเมกาครับ175ความเร็วนะครับใหม่มากนะครับนี่น่าจะไปอยู่ตัวนี้ก็มีแถมครับติดมากับรถนะฮะไม่ใช่แถมนะติดมากับรถสวยเลยครับข้างในครับข้างในนี่ครับภายในแคปครับตัวนี้เป็นแคป175ครับราคา78นะครับต่อรองคุยกันได้นะครับชอบแบบไหนตามแบบไหนครับตามสั่งนะฮะอู่รัตดารัตประดับยนต์นะฮะผมเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไปนะฮะจะถ่ายคลิปก็จะถ่ายตรงเบอร์โทรให้นะครับนี่ก็อยู่บนหัวเมกาครับสวยมากครับระบบไฟฟ้านะครับตรงนี้น่าจะเป็นปรับขากระจกนะครับนี่ฮะปรับกระจกนะฮะตัวนี้ปิดพับกระจกนี่ตั้งกระจกนะนี่ก็ซ้ายขวาตั้งกระจกด้านซ้ายตั้งกระจกด้านขวานะครับโอ้ไฟฟ้านะครับปิดเปิดอะไรเนาะครับตัวนี้ไม่รู้นะครับนี่ปิดเปิดไล่ความชื้นหรือเปล่าครับไม่แน่ใจเป็นสัญลักษณ์นะครับอันนี้มีคนจองเรียบร้อยครับเดี๋ยวรอเจ้าของมารับนะฮะเป็นสีเหลืองนะครับก็รอดูนะตอนนี้ก็ร้อนมากครับโอ้ข้างในร้อนครับ
เดี๋ยวลงมาดูข้างล่างครับเรามาดูภายในของโรบอคอปอีกรอบนะครับนี่เป็นโรบอคอปครับตอนเดียวครับดูภายในฮะโอเคโอ้ครับได้ทะเบียนเรียบร้อยนะฮะนี่ฮะคันนี้ติดกล้องอะไรเรียบร้อยนะครับภายในโรบอคอปนะครับก็จะใหญ่อยู่ด้วยนะฮะแต่ตรงนี้ไม่เหมือนเมกานะครับนี่ดูหน้าจอของเมกานี่เยอะเลยครับอะไรไม่รู้เตือนครับเต็มเลยครับแต่ของ Isuzu ไม่ค่อยมีครับมีด้านข้างนิดหนึ่งมันมืดนะครับข้างนี้ฮะข้างนี้นิดหน่อยครับไม่เยอะนะครับก็ตัวนี้ก็ปรับกระจกเหมือนกันนะซ้ายขวาก็จะเป็นปุ่มครับของ Isuzu จะเป็นปุ่มเมื่อกี้ของ Hino นะฮะ Isuzu ไฟดีไฟน่าจะเป็นไฟตัวนี้ครับไฟข้างในห้องนะฮะห้องเก่งเลยครับแอร์นะฮะมีในจอมีเพลงพร้อมแถมแฟลชไดรฟ์นะฮะหรือเปล่าครับสวยๆเลยครับโรบอคอปนี้ครับภายในของโรบอคอปก็มุมมองไม่เป็นแบบนี้ตอนเดียวครับคันนี้นี่ฮะนอนได้ครับนี่ฮะตรงนี้ใหญ่ครับโรบอคอปตัวนี้ฮะนอนได้นี่ฮะตรงนี้ครับยาวครับปูผ้าแล้วนิดหนึ่งได้ครับนอนได้ใหญ่อยู่ครับโรบอคอปนี่โล่งจริงเนี่ยโล่งมากครับก็เป็นเครื่องคอมมาเร็วครับตัวนี้ 4HK นะฮะ 4HK นะครับตรงคันนี้เครื่อง210ครับบักกล่องเรียบร้อยคืนกล่องครับแรงแน่นอนนี่ครับไปอยู่สุรินทร์นะคันนี้ลงสุรินทร์เบอร์โทรครับนี่ครับดูเบอร์โทรเสียดังครับอุรดารัตน์ประดับยนต์นะครับผมนี่เบอร์โทร081806328297นะฮะเบอร์นี้นะครับโทรมาครับ2เบอร์ครับนี่ฮะสอบถามได้ครับตัวนี้ก็รถก็มีมาเรื่อยๆนะครับสอบถามได้ครับอุรดารัตน์ประดับยนต์นะครับผมก็อยากปรึกษาคุยครับเรื่องไฟแนนซ์นะฮะก็สอบถามได้ครับนี่ฮะสวยๆครับสวยมากเป็นเจ้าโรบอคอปนะฮะคันนี้กับเมกาครับนี่ฮะดูกับอิซูซุกับฮีโน่ครับตอนเดียวครับกับแคปนะครับผมเมกาจะเป็นแคปครับสีเหลืองโรบอคอปจะเป็นตอนเดียวนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องคอมนะฮะคอมมาเร็ว175มองไม่เห็นเครื่องครับผมขออภัยด้วยนะก็เอาคลิปมาฝากครับนี่กำลังพายอูนะครับติดร้านเก็ตฮะนี่ดีนะใกล้ๆกันนะฮะนี่ฮะเลยสดใสระบบครบสวยครับฝาครอบนี่เป็นของ Isuzu เลยครับของนอกครับเนี่ยก็4 ล้อเลยก็ขอจบคลิปนี้เนี่ยแค่นี้ครับ
บันท้ายนะครับสวัสดีครับ